มาสู่โอซาก้าเพิ่งมาถึงเลยครับหิวเบียร์ก็ไม่ถึงเดี๋ยวต้องจัดสักหน่อยแล้วดูบรรยากาศสิอากาศสบายมีใส่ฮีทเทคข้างในนะสบายอ๋อแอร์ป้ายเราดูนักโอซากุนี่เราเข้าไปข้างหน่อยดีกว่าต้องร้านแบบนี้โอซากุกันเรื่องของกินยังไม่ได้เลยอันนี้เราตรงมายังวะเราก็วนอยู่แบบนี้เราเดินตรงหอมสุยนี่ว่าเป็นเนื้อย่างร้านนี้แหละดิเนี่ยควันมันออกวัยรุ่นญี่ปุ่นนี่ปั่นจักรยานมาจีบกันแล้วก็มาหาแบบเนื้อย่างกันโอ้ตรงนี้มีเยอะว่ะแล้วเราจะกลับถูกไว้ไม่เป็นไร Googleเดินไปเรื่อยๆมันก็อยู่แถวนี้มุมแถวนี้เผลอๆอยู่ตรงข้ามโรงแรมเขาด้วยที่ร้านแบบนี้ที่เราวางไว้ที่แล้วชิบูย่าฝนตกด้วยโอ้โหยาวเลยฝนตุนอยากเล่นการสปองแล้วนะไหนอ่ะจะเอานาฬิกาตัวนี้อ่ะได้เปล่ามาดูกันนะว่าเราจะได้สีอะไรสีเขียวโอ้โห
ชอบไหมชอบไหมไม่ต้องแล้วเอาไข่อีกตู้หนึ่งได้ไหมอ๋อสีเขียวก็คือเขียวเลยโอเคขึ้นมาชั้น3นะครับก็จะเจอนี่แหละวันนี้เราจะมากินที่นี่กันบรรยากาศสวยมากแล้วก็มาเจอตับตุ๋นนั่งอยู่ตรงนี้เอากี่อัน2 อันหรือ1 2ป่ะล่ะ2ยังไงก็หมดอยู่